สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเค้กลูกพรุนนะคะที่สูงสวยนะคะเป็นบัตเตอร์เค้กนะคะหรือเค้กเนยวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะลูกพรุนแห้งนะคะเราจะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเมื่อหั่นพรุนเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะแช่ในน้ำร้อนค่ะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะน้ำที่เราแช่พรุนเราจะไม่ทิ้งนะคะเดี๋ยวจะเอาไว้ทำเค้กด้วยนะคะผสมผงฟูกับแป้งเค้กเข้าด้วยกันนะคะจากนั้นพักเอาไว้ค่ะในอ่างผสมนะคะเนยเป็นเนยเย็นแต่นิ่มนะคะแบบนี้นะคะกดไปเป็นรอยนิ้วมือแต่ว่าเนยไม่ละลายนะคะตีเนยด้วยสปีดต่ำให้กระจายตัวค่ะจากนั้นนะคะใส่น้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะตีจนเนยฟูและสีอ่อนลงนะคะใช้สปีดต่ำเมื่อเนยฟูและสีอ่อนลงแล้วนะคะทยอยใส่ไข่ค่ะใส่ทีละฟองและตีให้เข้ากันนะคะใช้สปีดต่ำในการผสมนะคะจะผสมแค่เบอร์ 1เนยจะเป็นริมๆแบบนี้ปกตินะคะเพราะเราใช้ไข่เย็นนะคะจากนั้นนะคะใส่ฟองที่2ค่ะตีให้เข้ากันค่ะเมื่อเข้ากันแล้วนะคะใส่ฟองที่3ค่ะใส่กลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะจากนั้นผสมต่อให้เข้ากันดีค่ะปาดขอบอ่างด้วยค่ะผสมต่อค่ะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะดูว่าไม่มีน้ำตาลทรายนอนก้นนะคะจากนั้นเราจะร่อนแป้งใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ก่อนใช้หัวตะกร้อนะคะคนเล็กน้อยค่ะแป้งจะได้ไม่ฟุ้งจากนั้นผสมสปีดต่ำนะคะเบอร์ 1นะคะแค่พอเข้ากันกวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยค่ะจากนั้นใส่พรุนที่เราแช่เอาไว้นะคะลงไปค่ะใส่ทั้งน้ำแช่เลยนะคะไม่ต้องเอาน้ำแช่ออกนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งนะคะผสมให้เข้ากันค่ะความเร็วต่ำค่ะจากนั้นนะคะร่อนแป้งส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะใช้หัวตะกร้อนะคะผสมเล็กน้อยก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดเครื่องแป้งจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมานะคะความเร็วต่ำสุดค่ะผสมแค่พอหมดผงแป้งจากนั้นใส่พรุนส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะผสมความเร็วต่ำนะคะประมาณครึ่งนาทีค่ะเพื่อให้พรุนกระจายทั่วดีค่ะกวาดข้างอ่างขอบอ่างนะคะกวาดให้ถึงก้นแบบนี้เลยนะคะพลิกขึ้นมาดูว่าทุกอย่างเข้ากันดีนะคะตอนนี้เตาอบก็วอร์มเอาไว้ร้อนเรียบร้อยดีแล้วนะคะเราจะมาเทใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะเปิ้ลใช้พิมพ์ชีสเค้กนะคะสามารถใช้พิมพ์บัตเตอร์เค้กขนาด7หรือ8นิ้วก็ได้นะคะเกลี่ยให้เสมอเท่ากันดีนะคะจากนั้นด้านบนนะคะสามารถตกแต่งด้วยพรุนที่เราหั่นเอาไว้นะคะเมื่อตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะนำเค้กเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะยกออกจากพิมพ์เลยนะคะเอาเค้กออกจากพิมพ์เลยนะคะเปิดกระดาษออกเลยนะคะจะได้ไม่เป็นไอน้ำจากนั้นนะคะเราจะพักจนเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะค่อยจัดเก็บค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ